ตัวนี้จะเป็นเวลคัมสแน็คนะครับจะเสิร์ฟมาเป็นโอบัสด้านะครับโอบัสด้าก็จะเป็นครีมชีสจากบาวาเรียตอนใต้ของเยอรมันนะครับตัวนี้เชฟเราจะทำมาจากเอชคอมมาแบร์ชีสผสมกับกระเทียมหัวหอมแล้วก็ปาปริก้านะครับสีเขียวด้านบนจะเป็นกระเด็นเพรสมูสแล้วก็แรดิชสไลซ์ครับตัวนี้ให้ทานไปได้หนึ่งครับ ระหว่างที่รอจอมเบลจะเตรียมไว้จะขออนุญาตแนะนำเมนู Spätburgunder Talaran by Siresen as a 2019 vintage in Raponette and Nature Track. สแน็คจานแรกนะครับจะเสิร์ฟมาเป็นนอตซีชริมนะครับจะเป็นนอตซีชริมทาท่านะครับท็อปด้วยการ์เด้นพีเอลเดอร์ฟลาวเวอร์แล้วก็ดรายชีสครับจานที่ 2 จะมีชื่อว่า Mackerel House Flower Art นะครับหรือว่า Mackerel House Wife Style นั่นเองนะครับจะเป็นชื่อซอสที่แม่บ้านเยอรมันส่วนมากสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับตัวนี้เชฟเราจะใช้เป็นตัวซาวครีมผักชีลาวแอปเปิลนะครับแล้วก็ห่อด้วยซอสเทมแมคเคอเรลครับ ขอบคุณค่ะ อันนี้จะมีชื่อว่าแลบสกาวนะครับจะเป็นคอร์นบีฟผสมเข้ากับบีทรูทแล้วก็มันฝรั่งนะครับห่อด้วยตัวโรสเต็ดบีฟนะครับตัวนี้จริงๆแล้วที่เรามันจะเสิร์ฟคู่กับปลาแฮริงนะครับตัวนี้เชฟเราจะเปลี่ยนจากปลาแฮริงเป็นคาเวียร์แทนครับ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีสจะเป็นนอสซีชีสทางท่านะครับด้านบนสีเขียวเป็นการที่ ด้านนี้ค่ะจะเป็นน้ำส้มสายชูหมักที่ทำจากพานานุนไวน์ขาวพีนอตบลองหรือว่าไวส์เบอร์กันเดอร์ค่ะนะคะก็โปรดิวเซอร์ที่เรานำเข้ามาชื่อว่าดรเรนฮอฟค่ะมาจากเมืองเฟลทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเยอรมนีค่ะทีนี้เนี่ยเขานำน้ำมะงุ่นพีนอตบลองนะคะนำไปทำการบ่มร่วมกับแอปริคอตแล้วก็น้ำผึ้งในถังโอ๊กร่วมกันนานถึง10 ปีรสชาติเนี่ยก็จะเป็นน้ำส้มสายชูหมักที่มีความเข้มข้นอย่างมากค่ะเนื่องจากว่ามันคอนเซนเทรตอยู่ในถังโอ๊กร่วมกันนั่นเองวันนี้อุ้มจะแนะนำให้ทั้งสองท่านรอสักครู่หนึ่งนะคะ จะอร่อยมากที่สุดก็คือจะแนะนำให้จิบคู่กับสแน็คคำสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงค่ะสำหรับสแน็คตัวสุดท้ายนะครับจะมีชื่อว่า e n l e t t a นะครับสำหรับ e n l e t t a จะย่อมาจาก Entenleber Tafel นะครับซึ่งจะแปลว่า Dark Flavor Waffle นั่นเองครับสำหรับตัวนี้เชฟได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮานูต้านะครับซึ่งจะเป็นช็อกโกแลตวาฟเฟิลที่มีชื่อเสียงที่ประเทศเยอรมันแต่ตัวนี้เชฟเราจะเปลี่ยนจากช็อกโกแลตเป็นโฟกราแทนเบคนะครับจากนั้นก็จิบวินิก้าครับ ขอบคุณค่ะต่อไปค่ะก็จะเป็นคอร์สนี้จะต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่นำเสนอความเป็นเยอรมันแต่ที่แหละ ห่อด้วย เดี๋ยว ตัว ด้าน โร นี้ สเต็ ค่ะ ดบี ก็ ฟ จะเป็นดูสวิมเมอร์แครบ
นะครับเป็นปูจากโครงการหลวงนะครับคอมไบกับโคราบินะครับด้านบนสีส้มจะเป็นครับคอมซูเม่เจลลี่นะครับส่วนตรงกลางจะมีชื่อว่าแฟรนเฟิร์เตอร์คูเนอร์ซอสเซอร์นะครับจะเป็นซอสทำมาจากสมุนไพร7 อย่างนะครับจอยครับ ใช่ค่ะเชฟเป็นคนออกแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นซาวเวอร์ไทตัวนี้จะเป็นสตาร์เตอร์โดหรือว่าเป็นยีสต์ที่เชฟเราค่ะเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี 2015 ที่จริงแล้วมันเป็นอย่างแรกที่เชฟเนี่ยทดลองทำก่อนจะมาเปิดร้านในปี 2016 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยีสต์สูตรของคุณย่าที่ส่งทอดกันมาด้วยประกอบของขนมปังของที่ร้านทั้ง 3 ตัวด้านนี้ ตัวแรกค่ะก็จะเป็นซาวโดส่วนตัวที่ 2 จะชื่อว่าโฟฟอนโบรดจะเป็นขนมปังธัญพืชที่เป็นเมล็ดฟักทองแฟลกซีดแล้วก็เมล็ดทานตะวัน ส่วนตัวสุดท้ายค่ะชื่อว่าลาวเพนเบรเซนหรือว่าเป็นเพรสเซลที่เสิร์ฟมาในรูปแบบกลมนั่นเองเดี๋ยวขนมปังเราจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ลองอย่างละ1 ชิ้นนะคะ ในส่วนของเนยเนี่ยก็เป็นเนยที่ทางร้านทำเองด้วยเช่นเดียวกัน เนยเนี่ยเราเสิร์ฟมาในรูปแบบที่ชื่อว่า culture butter สีเหลืองค่ะจะเป็นเกลือทะเล ส่วนสีส้มค่ะจะเป็นมะเขือเทศและผงปาปริก้า สีดำค่ะจะเป็นทรัฟเฟิลกับกระเทียมดำของขวัญนั่นเอง ในส่วนของจานถัดไปค่ะตรงนี้เราจะมีเมนูปลาเท้าสายรุ้งปลาเท้าสายรุ้งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปลาที่อยู่ในฟาร์มของโครงการหลวงของดอยอินทนนท์ตัวปลาเท้าเนี่ยเรานำเข้ามาโดนควันเองพร้อมกับไม้แอปเปิลแล้วก็เสิร์ฟมาในรูปแบบทานค่ะ ด้านบนเราจะตกแต่งมาด้วยผักชีฝรั่งพูเรแล้วก็เป็นองค์ประกอบของไข่ปลาเท้าในส่วนของซอสรอบๆที่เป็นสีขาวค่ะตัวนี้จะเป็นซอสที่สกัดจากฮอสแรดิชผสมกับแอลมอนด์ ด้านข้างค่ะจะเป็นแตงกวาฤดูร้อนเสิร์ฟมาในรูปแบบบดแล้วก็แบบซอสที่เราเสิร์ฟให้ค่ะจะมี2 อย่างก็คือเป็นซอสที่มาจากกุ้งและลูกครีมแล้วก็เป็นน้ำมันที่สกัดจากผักชีลาวค่ะ ด้านนี้ค่ะเราจะมีเป็นเนื้อแกะของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อแกะสายพันธุ์ที่ชื่อว่าอาร์โนดูเคอร์ซีค่ะ มาจากทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสในเมืองอาวิรองนั่นเองค่ะ เป็นฟาร์มเดียวที่เขาเลี้ยงแกะด้วยนมเท่านั้นทำให้ตัวเนื้อแกะเนี่ยมีความนุ่มจึงนำไปทำการบ่มแห้งร่วม 7 วันเพื่อให้มีความเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วจะนำไปอบทั้งชิ้นแล้วก็เสียมาให้หนังกรอบ พรีเมียมคอร์สเป็นปลาล็อกฟิชเป็นเจแปนิชล็อกฟิชหรือว่าปลาคิมกิตัวนี้เชฟนำไปทำแพนเซีย แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเทอร์นิปด้านบนค่ะ ด้านใต้เนี่ยเราจะ preserve kale crystal caviar จากฝรั่งเศสแล้วก็โฟม emulsion ที่ทำมาจากมะนาวพริกไทยและไวน์เรสเมนค่ะ ค่ะ ด้านบนนี้เราก็จะมีเป็นปูม้าเครื่องบดราปูผัดกับเครื่องเทศ อันนี้จะ
จะเป็น currywurst ที่แอดเพิ่มเข้ามาจะเป็นไส้กรอกหมูนะครับที่นำเข้าวัตถุดิบทุกอย่างเลยนะครับมาจากร้าน Curry 36 นะครับที่เบอร์ลินประเทศเยอรมันซึ่งจะเป็นสตรีทฟู้ดที่มีชื่อเสียงมากนะครับปกติแล้วนะฮะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับมันฝรั่งนะครับแต่ตัวนี้เชฟเราจะเปลี่ยนจากมันฝรั่งเป็น crispy potato แทนนะครับในกล่องนะฮะจะเป็นไส้กรอกหมูออนท็อปด้วยแคทช็อปแล้วก็ผงเคอรี่ครับ ค่ะ แล้วต่อไปเป็นเอกของเลยเป็นไงบ้างคะ ตอนแรกนะฮะจะเป็นไม้บอลลูนนะครับจากเยอรมันนะครับ collaboration กับบริษัท Nesmut นะฮะที่ประเทศเยอรมันซึ่งจะเป็นบริษัททำมีดที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับสำหรับใบมีดความคมจะเหมือนกันเลยนะฮะแต่จะต่างกันที่ด้ามตรงไม้ที่ใช้ทำนะครับตัวแรกนะฮะจะเป็นไม้บ็อกโอ๊กนะครับจากเยอรมันนะครับตัวนี้จะเป็น Desert Iron นะครับจากเม็กซิโกแล้วก็ไม้โอลิฟจากสเปนครับหยิบได้เลยครับ Nesma ก็เข้าสู่เมนคอร์สแล้วนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากคุณผู้หญิงก่อนนะครับ เป็นเนื้อวากิวฮอกไกโดนะครับ A3 นะครับ เชฟได้แนะทำเป็นคลุกเพิ่มแล้วโอเวอร์คอตเอ็นเบิร์นะครับ แล้วก็กิวด้วยหนังให้สกินหนังกรอบ แล้วก็เสิร์ฟมาด้วยพริกไทยแล้วก็ซีซอสนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นโปเตโต้เอนไรท์ท็อปวิดโปเตโต้ฟอร์มซูเฟ่นะครับ ค่ะ ส่วนเครื่องเคียงด้านบนก็จะเป็นเบียร์มันสไปริสนะครับบูฟายนะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวแก้มวัวตุ๋นนะครับท็อปด้วยโฟมเอ็กคูล่าโฟมนะครับ ส่วนซอสก็จะเป็นตัววอเตอร์ไซส์ซอสนะครับ เป็นโฮมเมดเยอรมันวิธีการทานนะครับ ถ้าคุณอีกลองทานตัวนี้ก่อนนะครับถ้ารสชาติไม่เข้มข้นให้คุณหยอดซอสเพิ่มนะครับวิธีการ ค่ะ ทาน ขอบคุณค่ะ ส่วนคุณผู้ชายก็จะเป็นตัวแรมซันเดอร์นะครับ ส่วนด้านอาหลังของตัวแรมนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวสันในของแรมนะครับ ส่วนที่เป็นสีเลเยอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวแรมเล็ก ตัวไหนที่ไม่ชอบสามารถนะคะมาให้ดูตัวนี้เป็นคล้ายๆกับdigestive โพชั่นล้างปากค่ะ เป็นพรีดีเซอร์ทำมาจากองุ่นมูสคัตเสิร์ฟมาในรูปแบบสับแล้วก็ไอศครีม จะเสิร์ฟมาพร้อมกับโยเกิร์ตโฟมราสเบอร์รี่ชิพและมูสคัตเจลด้านบนค่ะ แนะนำให้ใช้ช้อนตักตัวเจลด้านบนให้มีลิควิดกระจายตัวออกมา แล้วก็ตักทานทุกอย่างร่วมกัน เดี๋ยวด้านนี้ค่ะจะเป็นเบนี่ค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นแค่ 6.6% เราใช้เป็นแบรนด์ของเยอรมันที่ชื่อว่า Original Beans ค่ะ เสิร์ฟมาในรูปแบบมูสโรแล้วก็ด้านบนกิ่งไม้ทำมาจากเบนี่เช่นเดียวกัน พร้อมกับแจมที่สกัดจากแอปริคอตด้านข้างค่ะ ขวามือค่ะจะเป็นนูกัตไอศครีมที่เราทำเอง เสิร์ฟมาพร้อมกับชิปที่ทำจากแอปริคอตแล้วก็ปิดท้ายมาด้วยซอสทำจากนมเฮเซลนัทค่ะ ค่ะ เ
สชาติด้วยกัน สีเหลืองค่ะจะเป็นอัลมอนด์กับยูสุสีน้ำเงินค่ะเป็นคาราเมลแล้วก็เฮเซลนัทส่วนสีที่เขียวค่ะจะเป็นวานิลากับถั่วลิสงส่วนสีแดงค่ะก็จะเป็นทอฟฟี่ผสมกับไรซ์วิสกี้ค่ะตัวสุดท้ายค่ะจะเป็น Black Forest เป็นเชอร์รี่เปรี้ยวด้านในพร้อมกับเหล้าเชอร์รี่บรันด์แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะมีเครื่องดื่มสูตรของคุณย่าเชฟแตกจะทำมาจากวอดก้านมข้นไข่แดงครีมแนะนำให้ดื่ม1ช็อตได้เลยหลังจากทานช็อกโกแลตเสร็จนะคะนี่ก็จะเป็นสมุดจดสูตรของคุณย่าที่อยู่กับครอบครัวซูริงมานานกว่า 50 ปี เป็นลายมือของคุณย่าทั้งหมดเลยส่วนหน้านี้ค่ะจะเป็นจดสูตรเหล้าไข่ที่ทั้งสองท่านกำลังจะได้ลองดื่ม ของจริงเลยเหรอคะ อันนี้เป็น ก๊ เนื้อไข่ก๊อปปี้ใหม่อีกทีหนึงค่ะ ขอบคุณนะครับ ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเช็คเลยก็ได้นะครับ ได้ค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันค่ะ อ๋อค่ะ อร่อยค่ะ ขอบ ช คุ อบ ณ เล นะ ย คะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ